ศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างอ่อนในช่วงนี้อุณหภูมิในประเทศไทยจะสูงมากขึ้นอิทธิพลของร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงภาคใต้ตอนล่างเหตุเพราะพายุไซโคลนที่อยู่ด้านบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นไปแนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยจะแปรปรวนมีอากาศร้อนในช่วงสายถึงบ่ายและช่วงค่ำเริ่มมีอากาศเย็นเริ่มจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการส่วนเส้นทางของพายุเริ่มเปลี่ยนแปลงและมีการก่อตัวพายุอย่างต่อเนื่อง